วแรกครับเปิดทางใหม่เลยครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนนะครับยังอยู่ที่บฟาร์มไก่ครับกับทีมงาน10ล้อครับใช้แคท320กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ติดสติ๊กเกอร์320F18 คิวแรกครับที่ซูโม่ที่ใหญ่ใจถึงรอชมครับฝั่ง6ล้อนี่ลั่นๆกันเลยครับอันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วปูทางเสร็จก็เอาออกอาจจะซับน้ำก็ได้ครับคลิปที่แล้วนะซับน้ำออกเพราะว่าน้ำเยอะเกือบเต็มแล้วครับรอชมความมันกำลังจะเกิดขึ้นไปโอ้ดีครับมาติดอยู่ตรงนี้แหละเอาย่ำก่อนไปโคลงไปดันครับทางใหม่ครับปกตินะครับก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้ฝาท้ายครับระเบิดเลยครับโอ้ขาดใจครับเอาอยู่ไหมนี่ครับต้องลอกเอาตรงนี้ออกครับแล้วก็เอาดินแห้งมาใส่กว่าจะแน่นก็หลายรอบครับหลายเที่ยวเลยประมาณ 3-4 เที่ยวครับดูกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องฝั่งโน้นก็มันครับฝั่งโกเบ6ล้อเสียงแป๊ดๆเลยแหละ
อดเพลาเดียวก็เสียวได้ก่อนเนี่ยเป็นรถไถที่แรง อันนี้เพลาเดียวครับถ้า2เพลาเมื่อกี้คงจะไปอยู่ต้องยกใบมีดหน่อยบางทีเป็นเท่าแก่แมคโครนี่ปวดหัวนะเรื่องงานวิ่งยากก็จะปวดหัวหน่อยต้องวางแผนกันทั้งวันต้องใจรักครับถึงจะทำได้งานแบบนี้ต้องใจสู้เท่านั้นถ้ามีล้อหน้าช่วยด้วยก็จะไปอยู่ครับอันนี้มีแต่ล้อหลังนะครับนี่ล้อหลังช่วยอย่างเดียวล้อหน้านี่นอนกินก็ให้ดูการทำงานครับว่ามันลำบากไหมงานดินครับคุณอยากมาทำหรือเปล่างานแบบนี้นี่เขาเก๋ใหญ่เลยนะลงมาสำรวจทางก่อนตอนนี้คันที่อยู่ข้างบนก็มาช่วยครับเหวี่ยงดินแห้งมาให้แล้วก็ให้ตะแก่ดันมาปูทางตอนนี้ลูกพี่ลงมาข้างล่างคืนครับน่าจะมาเอาดินแข็งตรงนี้แหละปูทางก่อนทางก็1 ชั่วโมงแล้วครับโอเคก็ดันดินข้างล่างไปให้ครับเฮ้ยดินข้างบนไปข้างล่างนะโอ้พูดผิดพูดถูกอีกแล้วกูนั่งดูตั้งนานแล้วครับอยู่ตรงนี้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วทางก็ยังไม่เสร็จสักทีครับสู้กันต่อไปตอนนี้ลูกพี่ก็เดินย่ำทางก่อนนะครับใครจะคิวที่2คิวแรกนี่โดนดันตูดไปแล้วครับเดี๋ยวรอคิวที่2ส่วนข้างบนก็ตักเอาครับ
ฝั่งโน้นก็หยุดเป็น1 คันแล้วครับฝั่งโกเบน่าจะ5 โมงแล้วครับเลิกงานฝั่งนี้ยังไม่จอดครับยังทำงานอยู่รอชมคันต่อไปครับผมเอาได้เวลาแสดงต่อครับเฮ้ยไปจัดหัวเสียงดังมากเลยเนี่ยพี่หลงครับสายยกเลยคันนี้แคทดีผู้กีสวยมากครับชอบมากทรงแคททรงผู้กีเขาสวยดีเหมือนหอยอะไรนะหอยนางรมเฮ้ยไม่ใช่หอยแครงเหรอไม่ใช่หรือเปล่าทรงมันเหมือนหอยนะเกือบเต็มแล้วครับไปสบายครับเอานี่มาดูคันต่อไปนะครับฟูโซ่เหมือนกันโอ้ดินแข็งโป๊กเลยครับขุดแทบไปเข้าเลยถือว่าใช้ได้เลยครับเจาะดินแข็งสุดยอดเลยแคทเอายากเหมือนกันนะ โอ้นี่เอายากแต่เอาอยู่ครับเปิดไปเรื่อยๆได้เลยครับนี่ต้องแกะไปเรื่อยๆครับเปิดหน้าไปเรื่อยๆในการ
เบิ้ลเครื่องใส่กันครับฝั่งโน้นเอาไปได้ครับฝาท้ายระเบิดแล้วเนี่ยนะซาเลยครับนั่นดิกกี้ไว้เลยโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับทำงานกันต่อไปครับ